คนหนึ่งที่มักจะออกมาตั้งประเด็นแล้วก็น่าสนใจทีเดียวนั่นก็คือคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการด้านวิชาการของพรรคพลังประชารัฐก็โพสต์ข้อความเนี่ยนะครับผ่าน Facebook บอกว่าไม่ใช่พายุหมุนแค่ลมโชยบอกว่ารัฐบาลประกาศแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะสร้างพายุหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ถามว่าโฆษณาไว้อย่างไรตอบว่า1รัฐบาลคุยว่าการแจกดิจิตอลเนี่ย 560,000 ล้านบาทจะช่วยกระตุ้น GDP ปี2567ให้ขยายตัวได้ 5% จากคันลองปกติ 3% จะเกิดหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจหลายรอบดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแถลงว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ 3-4% เม็ดเงิน 560,000 ล้านบาทจะหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจ 2-3 รอบก่อให้เกิดมูลค่า 1.5 ล้านบาท2เนี่ยคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยประเมินว่าโครงการนี้จะมีสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจและกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในเวลาอันรวดเร็วคาดคะเนว่าเงินจากดิจิตอลวอลเล็ตจะเข้าไปหมุนในระบบเศรษฐกิจเฉลี่ย 3.7 รอบหากคิดจากยอดเงินของโครงการที่ 500,000 ล้านบาทจะสามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ถึง 2 ล้านบาทเป็นอย่างน้อย3เนี่ยนักวิชาการผู้นำกลุ่มริเริ่มโครงการบอกว่าการหมุนจะเกิดขึ้นหลายรอบผมคำนวณ 4-5 รอบและจะเก็บภาษีแวตได้ตามที่คำนวณในคลิปแต่ที่สำคัญคือมันไม่ได้หยุดในไตรมาสเดียวมันจะเกิดการหมุนหลายรอบข้ามเวลามาที่มากกว่า4ไตรมาสนะครับถามว่าแหล่งเงินสำหรับโครงการจะมาจากไหนคำตอบก็คือว่าเมื่อวันที่10 เมษายนที่ทำเนียบรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณกฤษดาจินะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณลวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังคุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒน์แล้วก็คุณเผ่าภูมิโรจนะสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็คุณเฉลิมพลเพชรสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณร่วมแถลงข่าวเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตก็บอกว่าคุณลวรนเนี่ยในฐานะประธานปลัดกระทรวงการคลังก็ชี้แจงถึงรายละเอียดรัฐบาลนั้นเนี่ยจะทำตามกฎหมายทุกประการใช้แหล่งเงินมาจากงบประมาณ 500,000 ล้านบาทจากงบประมาณรายจ่ายปี2567ถึง2568แบ่งเป็น3ส่วนก็คือ1รายจ่ายของปี2568เนี่ย 152,700 ล้านบาทนะครับก็ขยายงบประมาณในปี2568ไปเป็นที่เรียบร้อยเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี2568จากการดำเนินการโครงการหน่วยงานของรัฐอีก 172,300 ล้านบาทโดยใช้มาตรา28แล้วก็มอบให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสเป็นผู้ดูแลประชาชนในกลุ่มที่เป็นเกษตรกรจำนวน27ล้านคน3งบบริหารเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี2567 175,000 ล้านบาทด้วยกันซึ่งทางด้านคุณธีรชัยบอกว่าผมขอบอกว่าผลการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่จะเปลี่ยนพายุหมุนตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งถามว่าไอ้แหล่งเงินที่จะมาเปลี่ยนพายุหมุนเนี่ยมันเป็นลมโชยตอบว่าบรรดาผู้ที่แถลงข่าวควรคำนึงถึงปัจจัยเศรษฐกิจต่อไปด้วยนะครับเพราะอะไรหนึ่งวิธีก่อพายุหมุนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาลกู้หนี้สาธารณะเพราะเป็นการหาเงินใหม่มาเติมในเศรษฐกิจแต่เงินจาก2แหล่งนั้นมันไม่ใช่เงินใหม่นะ2เมื่อรัฐบาลให้ธกสใช้เงินเพื่อดิจิตอลวอลเล็ตนอกจากผิดกฎหมายเพราะอยู่นอกขอบเขตวัตถุประสงค์แล้วยังเป็นเงินจำนวนสูงมากและเป็นอุปสรรคต่อการที่ธกสจะให้กู้ตามคันลองปกติตัวเลข GDP ปกติ 3% นั้นส่วนหนึ่งหมุนจากการที่ธกสให้กู้ตามคันลองปกติดังนั้นเมื่อรัฐบาลเบียดบังเงินนี้เอาไปใช้เพื่อการอื่นจะทำให้ธกสเนี่ยไม่สามารถให้กู้ได้ตามเดิมตัวเลข GDP ย่อมจะต้องลดลงต้องหักทอนออกจากพายุหมุนด้วยและบอกว่าพายุหมุนจึงกลายเป็นลมโชย3นั้นก็คือการบริหารงบประมาณรายจ่ายปี2567ได้ให้เงินเนี่ยจำนวน 175,000 ล้านบาทเป็นเงินจำนวนมหาศาลนั้นย่อมต้องชะลอในการใช้จ่ายด้านอื่นๆแล้วก็บอกว่ารายจ่ายปี2567ที่เป็นเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการรวมถึงบรรดาค่าใช้จ่ายจำเป็นประจำนั้นเนี่ยเดิมผู้รับเงินจะเอาไปใช้จ่ายที่จะหมุน GDP ตามแนวโน้มปกติ 3% เมื่อรัฐบาลเบียดบังตัวเลข GDP นั้นก็ต้องหักทอนลงมามันก็เลยทำให้การหมุนเนี่ยมันน้อยลงดังนั้นเนี่ยก็เลยบอกเนี่ยนะครับบอกว่านี่รัฐบาลเนี่ยกำลังเบียดบังเอาตัวเลข GDP ย่อมจะต้องลดลงด้วยต้องหักทอนออกจากพายุหมุนแต่ที่สำคัญคือกระบวนการที่มันจะกระทบในการหารายได้ของประเทศในอนาคตดังนั้นพายุหมุนจึงกลายเป็นลมโชยทฤษฎีสูบออกสูบเข้าดร.พิสิทธิ์ ลิอาธรรมให้ตัวอย่างอธิบายแบบชาวบ้านว่ารัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจไทยเหมือนคนไข้ขาดเลือดต้องเอาเลือดสูบเข้าร่างกายแต่เลือดที่จะสูบเข้านั้นไม่ได้มาจากไหนเป็นเลือดที่รัฐบาลสูบออกไปจากคนไข้นั่นเองสูบเข้าสูบออกนั้นไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้นะครับนี่เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณธีรชัย
ภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับแน่นอนเพราะว่าเรื่องของแหล่งเงินเนี่ยนอกจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าแล้วจะไปดึงจากโครงการตรงไหนอย่างไรมาเมื่อมันผ่านสภาไปแล้วงบประมาณปี 68 อันนี้ก็มีการพูดคุยหารือกันไป แต่ว่าหลายคนกังวลใจโดยเฉพาะสหภาพแรงงานทกสนะคะที่มองว่าการจะนำเงินทกสเนี่ยไปใช้กับโครงการ Digital Wallet หรือว่าการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยประเด็นเรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อวานเนี่ยการพูดคุยกันกับพรรคร่วมนะก็มีการพูดคุยการชี้แจงกันยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ยืนยันเพิ่มเติมว่า5ข้อสงสัยของสหภาพแรงงานทกสถ้ามีการตั้งคำถามสามารถชี้แจงได้หมดเพราะมองว่าตอนนี้สภาพคล่องไม่น่าเป็นห่วงทกสสามารถบริหารจัดการได้โดยผ่านกลไกปกติการบริหารจัดการของธนาคารค่ะโดยกลไกปกติในการบริหารจัดการของธนาคารสามารถรักษาพยาบาลเป็นสะสมนะครับหมายถึงก่อนสงกรานต์ด้วย เมื่อวานไม่ได้คุยเรื่องนี้นะแต่ว่ากระบวนการคืนเนี่ยมันก็เป็นไปตามกลไกงบประมาณซึ่งทางรัฐบาลเองก็จะต้องมีกลไกในการชำระคืนเงินตามมาตรา 28 ให้กับกกสเนี่ยตามปีละจำไม่ได้ผมไม่งั้นจำตัวเลขไม่ได้บอกว่ามันจะแบบจะมีเป็นแรงกระเพื่อมหรือมีอะไรสะดุดไม่ครับเมื่อวานมาคุยนี่ดีมากเลยครับเมื่อวานคุยแล้วก็ออกไปก็เข้าใจตรงกันผมยืนยันเขาใน3ประเด็นหนึ่งก็คือกลไกทั้งหมดต้องเป็นไปตามกฎหมายอำนาจหน้าที่ระเบียบข้อบังคับ2คือความเสถียรภาพของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะต้องแข็งแกร่งซึ่งผมก็ยืนยันไปว่ารัฐบาลเนี่ยมีแต่แนวนโยบายในการที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับธกส.รัฐบาลถือหุ้น 100% นะครับไม่มีทางที่เราจะปล่อยให้กลไกนี้สั่งไหวที่สำคัญคือเรารู้ว่านี่เป็นปีที่สำคัญในการทำงานในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับรัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้มาตรการตามมาตรา 28 ซึ่งทุกรัฐบาลก็ทำมาโดยตลอดเพราะมันเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะเอื้อมมือไปหาเกษตรกรโดยที่ไม่ขัดต่อข้อตกลงระหว่างประเทศในหลายกรณีนะครับแล้วมันก็เป็นกลไกที่มีความคล่องตัวในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นเสถียรภาพของกส.สำคัญที่สุดนะครับ3ไม่กระทบต่อสวัสดิการและสวัสดิภาพของพนักงานกส.คือคุณจุลพันธ์เนี่ยย้ำชัดแบบนี้นะคะว่ามีการย้ำไปที่สหภาพแรงงานทกส.แล้วทั้งกลไกต่างๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมาตรการหรือว่าภายใต้กฎหมายมาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังรวมไปถึงเป็นกลไกที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่ว่ามันก็มีข้อสงสัยแบบนี้จากพี่น้องเกษตรกรว่าแล้วทำไมถึงไม่ใช้เงินของทกส.ไปชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเลยค่ะชำระหนี้ไม่ได้เรายืนยันเป็นต้นอยู่แล้วเพราะว่ากลไกนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจคือตรงหลักนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าเป็นใช้หนี้เนี่ยคืนหนี้ให้ทกส.เป็นต้นอย่างที่ที่ว่าในชีวิตเมื่อกู้เนี่ยหรอถ้าคืนหนี้ให้ทกส.หมายความว่าเงินเนี่ยกลับเข้ารัฐมันไม่เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจด้วยครับคือวันนี้สิ่งที่หลายคนกังวลใจโดยเฉพาะที่บทความจากคุณธีรชัยภูนันท์นวานุบาลเนี่ยบอกว่าความกังวลใจก็คือว่าพายุเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไม่หมุนแล้วมันก็จะเกิดความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นหรือว่าการตึงมือมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้หนี้ทกส.เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูรัฐบาลเนี่ยเป็นหนี้ทกส.อยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนล้านบาทถ้าบวกอีก 172,000 ล้านบาทเข้าไปเท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นหนี้ทกส.เพิ่มมากขึ้นถ้ามันไม่หมุนเวียนมันไม่ใช่เศรษฐกิจในการกระตุ้นจริงๆเนี่ยณหลังจากนี้ไปหลายคนกังวลใจว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของการติดขัดครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ